แบบรีเวิร์สอีพีหนึ่งมันคือทางน้อยนะก็ไม่ได้เรือเดี๋ยวดูเรือไม่เยอะเท่าที่สิตัวหวาวุ่นเลยถ้างั้นมันจะไม่ได้เป็นเรือที่ข้างเรือเต็มเลยโอ้ยเคยได้เขาเยอะตรงนั้นเลยจากนี้ก็ขอขอเรียกชื่อมันกัสเซอร์เป็นเรือในตำนานที่ใครหลายคนมักจะไปฟาร์มกันในเทียร์ต่ำส่วนมากเทียร์สูงที่ไม่แต่เป็นข้อเรือดีกว่าแต่ที่หนูเคยที่สุดก็น่าจะเป็นที่4อยู่กับซุปเปอร์อันนี้หนูก็ดูอันนี้จะมาเล่นกลุ่มฮะตัวเกมกันแล้วนั่นเองตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะเรือเต็มกำลังวิ่งตัวอย่างนะแล้วที่ดูอยู่ตัวอย่างนั้นเลยตัวอย่างนั้นเลยเป็นภาษานี่ไม่กลัวเรือทำไมเราดูเราดูดีไม่ดีเลยไม่มีใครไม่เห็นมีใครมีเราอันนี้เรารับดีที่ใครจะเป็นอันนี้น่าก็ตั้งรับเป็นไม่รู้ที่เป็นมันจะเข้ามาเขาเรียกการจะเป็นบอลเรือประจำการนะเพราะว่ามันจะยิงง่ายมากแต่เขายิงโดนพอนี่ไม่เหลือเราจะไปตัวนู้นกันตัวนู้นกันบาดเจ็บสาหัสแน่นอนผมไม่ควรจะเข้าระยะแบบนี้เพราะว่าตัวที่ฆ่าตัวเองก็มีการตายโอ้แบบดูเหมือนที่ดอกโดนตาแน่ๆเลยเราเงียบช่วยไอ้ด้วยมันเลือกเป็นก่อนนะงั้นเลยโหยจริงเลยเราไม่ไหวเราพอกำลังจะเจอล็อบบี้กับโอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอดมันเลยมากมันเลยมากโอ้โหเด็กเลย
ลือ4 วันเลยนี่ใจเย็นสิใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายหนีไม่ทันโอ้ยเรื่องฉันร้ายสวยงามมันจะเจอกับทะเลเนี่ยไปดูทีมเราโอ้โหคือมันจอดเลยมันไม่หยุดไม่ได้อะไรหยุดเพราะว่ามันต้องแทนลูกแกเรือลำเดียวนะเราไปเลยเกือบได้มา100,000เรามาจากปูโตคลิปนี้ก็จบลงด้วยแบดเอนดิ้งนะเพราะว่ามันรอดมันรอด